ยังเลี้ยงไปโอเคหลังจากหายไปนานครับหลายเดือนเลยครับผมลมค่อนข้างที่จะแรงครับน่าจะเกิน10แน่นอนดูจากที่บิน